how I journal วิธีการ journal แบบ Alice นะคะเราเห็นตัวเองในมุมที่ deep มากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังโกรธคนนี้อยู่นะเป็นการ journal ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ mental health ทำให้แบบเรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นและที่สำคัญช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการ manifest ด้วยนะคะ Hello my lovelies I'm Alice นะคะในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ Alice จะพูดถึงเรื่อง how to journal the basically how I journal วิธีการเขียน journal ในแบบของ Alice นะคะคือวิธีการเขียน journal ในแบบของ Alice นะคะมันไม่ใช่วิธีการแค่แบบ dear diary ตึบไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการเขียน journal ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นแล้วก็ Alice สังเกตได้เลยค่ะว่าตั้งแต่ที่ Alice เขียน journal มานะคะ Alice มีความคิดที่แบบน้อยลงคือระหว่างวันเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้คิดอะไรมากค่ะแล้วก็เหมือนชีวิตมัน organize มากขึ้นก็ productive นะคะเหมือนชีวิตมันก็เป็นไปตามแบบที่เราเขียนนะคะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ารวดเร็วมันไม่ได้แบบว่าทำเพื่อทำจาก survival emotions แต่ว่ามันเป็นการทำแบบ slow life softer life แล้วก็ตัดต่อนยอนแบบนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยคือเราเห็นตัวเองในมุมมองที่กว้างขึ้นค่ะเวลาที่เราแบบมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยแล้วเราอยู่ในอารมณ์นั้นอะเราจะไม่เห็นตัวเองอย่างแท้จริงนะแต่ว่าถ้าเราแบบเขียนระบายมันออกมาเราจะเห็นตัวเองในมุมที่กว้างขึ้นเหมือนเป็น third party ที่เข้ามามองตัวเองเห็น limited beliefs ของตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความคิดความรู้สึกแบบนี้ที่ค้างคาใจอยู่นะเรายังไม่ get over the situation หรือว่าเรายังมีความรู้สึกโกรธอะไรใครอยู่นะคะจะเห็นตัวเองได้แบบชัดแล้วก็กว้างขึ้นซึ่งเหมาะสมมากๆสำหรับ healing journey นี้นะคะการเขียน journal เนี่ยแบบ Alice เนี่ยไม่ใช่แค่แบบดีกับสุขภาพจิตนะแต่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการ manifest ด้วยซึ่งเป็นแบบท็อปิกเลยเนาะของช่องนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ Alice แชร์นะคะเพราะว่า Alice จะแชร์ให้ทุกคนฟังแบบหมดเปลือกเลยนะคะแต่ก่อนที่ Alice จะไปแชร์นะคะฝากกดแชร์คลิปนี้นะคะแล้วก็กด subscribe นะคะถ้าใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ให้ Alice ด้วยนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีไหนบ้างค่ะการ journaling แบบแรกค่ะเป็นวิธีการที่ Alice ชอบมากนะขอเรียกมันว่าล้างสมองหรือที่จริงๆแล้วก็คือการล้างความคิดนั่นเองค่ะอยากจะมาให้ดูสมุดของ Alice หน่อยค่ะอันนี้เลยอันเนี้ยที่ Alice ใช้นะคะเป็นสมุดที่ Alice ใช้เพื่อแบบเขียนล้างความคิดนะคะให้ดูนิดนึงนะคะให้ดูเยอะไม่ได้ทุกคนอย่าดูเลยค่ะมันก็เป็นการเขียนที่ระบายอารมณ์ระบายทุกความคิดทุกความรู้สึกที่ตัวเองรู้สึกออกมาให้หมดนะคะถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากเก็บไว้ก็ฉีกทิ้งหรือเผาทิ้งไปก็ได้นะคะแต่เลยรู้สึกว่าเก็บไว้อ่านก็สนุกดีทุกคนได้เห็นตัวเองแบบหลายๆมุมดีนะคะวิธีการเนี้ยมันดีมากๆสำหรับคนที่ถ้าคุณฟุ้งซ่านแบบน้องอลิสพี่เข้าสมาธิไม่ได้เลยทำยังไงมันก็ลองเทคนิคที่น้องบอกแล้วมันไม่ได้สักทีลองเขียนดูค่ะเขียนทุกความคิดความรู้สึกที่ตัวเองแบบเป็นอยู่ตอนนี้นะคะเขียนไปเรื่อยๆถ้าคุณบอกว่าเขียนไป3 หน้าแล้วยังความคิดยังไม่หมดเลยเขียนไปค่ะเขียนไปจนเหนื่อยนะคะมันจะมีจุดที่เหนื่อยเองแล้วคุณก็แบบเหนื่อยละไม่อยากเขียนละแล้วก็ไปทำสมาธินะคะจะช่วยได้ดีมากๆจะช่วยให้เข้าแบบสมาธิได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะที่แบบถึงแม้คุณกำลัง manifest ก็ตามนะคะคืออยากจะบอกว่าอย่ารู้สึก guilt อย่ารู้สึก shame ว่าโหทำไมฉันมีความ negative ขนาดนี้นะไม่ต้องคิดมากนะคะดีแล้วค่ะที่เราแบบระบายมันออกมานะคะระบายทุกความคิดความรู้สึกออกมามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นหยินกับหยางนะคะจะต้องมีด้านที่มืดแล้วก็มีด้านที่สว่างเป็นเรื่องปกตินะคะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะว่ามันจะมีความคิดแบบไหนมานะคะอย่างเช่นคุณเขียนเลยค่ะวันนี้นะไปเจอคนนี้มานะคนนี้พูดจาไม่ดีใส่ฉันเลยรู้อย่างนี้น่าจะตอบกลับไปไม่อย่างนั้นจะได้ไม่ต้องมาเก็บมาคิดอะไรแบบนี้นะคะเขียนมันไปให้หมดนะคะเพื่อนๆช่วยได้ดีมากๆจริงๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกอย่ารู้สึก guilt อย่ารู้สึก shame ดีกว่าเป็นคนที่เก็บกดนะคะข้อที่2ค่ะคือการทำ self reflection journal นะคะก็สิ่งที่อลิซจะทำนะคะคือส่วนตัวนะคะอลิซไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเขียนแบบนี้แล้วเพราะว่าอลิซมี digital planner ของตัวเองนะคะก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเรียกว่า daily manifestation journal นะคะเป็น journal ที่อลิซทำเองที่มันคล้ายคลึงกับสิ่งที่อลิซจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะรวมอย่างอื่นที่เกี่ยวกับการ manifest มาด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจที่อลิซจะเล่าให้ทุกคนฟังก็
ไปกดดูข้างล่างได้เลยนะคะเรียกว่า Daily Manifestation Journal ค่ะส่วนการทำ self reflection ที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะคือให้คุณหากระดาษมา1 ใบและให้คุณนะคะแบ่งครึ่งตรงกลางและให้คุณเขียนทางซ้ายค่ะว่าคนที่ฉันเป็นในปัจจุบันและทางขวาคนที่ฉันปรารถนาจะเป็นนะคะทีนี้ให้คุณเริ่มตรงที่คนที่ฉันเป็นในปัจจุบันให้คุณสำรวจความคิดว่าตอนนี้ฉันเป็นคนที่มีความคิดแบบไหนคิดเรื่องอะไรมากที่สุดบางทีนะคะความฝันของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ reflect ความคิดของเราได้ดีเลยค่ะสำรวจความฝันของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็จดมันออกมาอย่างที่2คือความรู้สึกทุกๆวันนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตในบนความรู้สึกไหนถ้าไม่รู้ปิดตาและสำรวจร่างกายของตัวเองมันจะมีคำตอบขึ้นมาเองในที่สุดบางทีเนี่ยอลิซรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ frustration ไม่ได้อะไรนะแต่ปิดตาและอยู่กับร่างกายนี่มันความกังวลนี่นาให้ทุกคนลองปิดตาแล้วก็สำรวจร่างกายรู้สึกถึงความรู้สึกภายในร่างกายของตัวเองนะคะอย่างที่3คือให้จินตนาการถึงกิจวัตรประจำวันที่คุณเป็นในปัจจุบันค่ะลองจินตนาการดูว่าปกติแล้วทุกวันนี้ฉันทำอะไรบ้างฉันมีแพทเทิร์นแบบไหนเพราะทุกคนจะมีแพทเทิร์นแบบเดียวในเกือบทุกๆวันค่ะตื่นมาบางคนนะอาจจะตื่นมาจับโทรศัพท์ไปเข้าห้องน้ำกินข้าวนอนดูทีวีต่อหรือว่าไปทำงานนะคะก็สำรวจแล้วก็เขียนกิจวัตรประจำวันของตัวเองมาให้หมดค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะทางด้านขวานี้นะคะให้ถามตัวเองว่าแล้วตัวฉันในเวอร์ชันที่ดีที่สุดหรือตัวฉันในแบบที่ฉันปรารถนาจะเป็นเนี่ยจะมีความคิดแบบใดนะจะเป็นคนที่คิดแบบไหนจะมีความรู้สึกอย่างไรจะโฟกัสอะไรในชีวิตจะเป็นอย่างไรกับคนรอบข้างแล้วก็จะมีกิจวัตรประจำวันอย่างไรค่ะซึ่งทางด้านนี้ค่ะถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีบล็อกเกจอะไรมากในชีวิตหรือคุณเป็นคนที่เหมือนมีความมุ่งมั่นแล้วรู้ว่าชีวิตต้องการอะไรคุณจะไม่มีปัญหากับด้านนี้เลยแต่ถ้าคุณมีปัญหาที่ว่าคุณไม่สามารถจินตนาการได้หรือคุณไม่รู้ว่าคนที่คุณปรารถนาจะเป็นเนี่ยเป็นแบบไหนไม่เป็นไรวันนี้เลสมีเรื่องจะมาบอกว่าจะให้คุณทำได้ยังไงนะคะวิธีการก็คือให้คุณห่างจากคนอื่นมาสักพักหนึ่งนะไม่ใช่เลิกคบนะคะห่างจากคนอื่นมาสักพักแล้วก็มาสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันชอบเรื่องอะไรฉันชอบเกี่ยวกับอะไรลองกลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองเคยชอบทำในอดีตหรือทำในสิ่งที่ใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำถ้าไม่เคยไฮกิ้งลองไปไฮกิ้งดูถ้าไม่เคยเล่นวอลเลย์บอลแล้วรู้สึกว่าอยากเล่นวอลเลย์บอลไปเล่นดูแบบนี้นะคะอย่างที่2ค่ะคือความกลัวคุณยังมีความรู้สึกกลัวที่ติดอยู่ภายในคุณอาจจะถามว่ากลัวอะไรคุณกลัวว่าคุณจะออกจาก comfort zone ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ think big หรือคิดเรื่องอะไรที่มันใหญ่หรือเป็นแบบคนที่คุณปรารถนาเนี่ยเป็นอะไรที่ใหญ่เนี่ยคุณจะเริ่มกลัวแล้วเพราะว่าคุณจะต้องออกจากในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสบายให้คุณเริ่มค่อยๆ add activities เข้ามาทีละนิดสมมุติว่าคนที่คุณเป็นปัจจุบันนะคะคุณเป็นคนที่ตื่นเช้ามาเล่นโทรศัพท์เลยแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานให้คุณเปลี่ยนเป็นตื่นเช้าเร็วมาหน่อยเป็น6 โมงเช้าแค่6 โมงเช้าแค่นี้ก่อนนะเสร็จแล้วก็ค่อยๆ add activities มาเป็นออกกำลังกายเป็นอาบน้ำเป็นเล่นโทรศัพท์หลัง8 โมงแบบนี้นะคะค่อยๆ add มาใน activities list นะคะก็ค่อยๆทำนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับตัวเองไม่จำเป็นต้อง perfect เราเกิดเป็นมนุษย์เนอะเราไม่จำเป็นต้อง perfect นะคะก็เอาอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายๆกับชีวิตแล้วก็ทำได้นานๆจะดีกว่าค่ะวิธีที่3ค่ะคือการเขียน journal เพื่อการ manifest รู้ว่าหลายคนเนี่ยกำลังรอ topic นี้อยู่เลยใช่ไหมวิธีการแรกนะมีหลายวิธีทุกคนวิธีการแรกนะคะคือการเขียน gratitude journal วิธีการนี้เนี่ยอลิซเอามาจากThe Secret นะคะสิ่งที่อลิซจะทำก็คืออลิซจะเขียนว่า I am grateful หรือฉันขอบคุณสำหรับสิ่งที่มีในตอนนี้และขอบคุณสำหรับสิ่งที่ยังไม่มีด้วยนะคะอลิซไม่ได้เกณฑ์ตายตัวว่าจะต้องเขียนกี่ข้อแต่ว่าเขียนไปเท่าที่แบบอยากจะเขียนไปเท่าที่แบบรู้สึกว่าพลังงานตัวเองสูงขึ้นนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะคือวิธีการเขียนแบบ morning journal ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของอลิซเองคือมันจะเป็นการที่อลิซตอบคำถามเป็นคำถามที่ดร. Joe Dispenza David Goggins แล้วก็ Abraham Hicks เนี่ยเขาใช้เพื่อถามตัวเองด้วยอลิซก็ไปรวบรวมมา
เพื่อที่จะเอาไว้ถามตัวเองในตอนเช้านะคะเป็นแบบคำถามให้ตัวเองตอบนะคะแล้วก็มี evening journal ซึ่งคล้ายกันคล้ายกับ morning journal แต่ว่าหมายถึงคำถามไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นการตอบคำถามเหมือนกันแตกต่างตรงที่ว่า evening journal เนี่ยจะเป็นคำถามที่ให้ตอบเฉยๆนะคะแต่ morning journal เนี่ยจะมีคำถามให้ตอบด้วยมีเหมือนกับแบบ to do list ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างเหมือนให้ชีวิตคุณ organize มากขึ้นด้วยเหมือนช่วยเกี่ยวกับ manifest ด้วยนิดนึงด้วยอะค่ะก็ถ้าคุณชอบเนี่ยก็สามารถไปกดดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะหรือถ้าคุณไม่สะดวกซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะไปหาดูได้เลยค่ะตาม interviews ต่างๆของไม่ว่าจะเป็น David Goggins Abraham Hicks นะคะว่าเขาใช้ยังไงบ้างแล้วก็เอามา apply ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะมันเป็นการย้ำคิดอะค่ะเวลาเราตอบคำถามเนี่ยมันเหมือนเป็นการย้ำคิดตัวเองว่าฉันกำลังจะไป direction ไหนในชีวิตนะฉันจะต้องการเป็นคนแบบไหนนะมันเป็นเหมือนแบบช่วยเกี่ยวกับ manifest แล้วก็ช่วยทำให้ตัวเองเป็นแบบ better version ของตัวเองด้วยค่ะอีกวิธีหนึ่งคือวิธี369 369 manifestation technique นะคะเลข369อะค่ะมันคือเลขที่เขาเชื่อว่ามันเป็นพลังงานของบนโลกนี้อะค่ะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างบนโลกนี้มันคือเลข3เลข6แล้วก็เลข9อย่างเช่นเรื่องของเวลาเรื่องของวันเดือนปีเรื่องของเลขาคณิตทุกอย่างมันเป็นเลข369หมดเลยฉะนั้นเนี่ยคนเขาก็เลย adapt เอาเลข369มาในแบบในเรื่องของการ manifest ด้วยนะคะอลิสก็มีเหมือนกันมีเกี่ยวกับเรื่องของ digital planner ของ 369 เหมือนกันนะคะจะเป็นเหมือนแบบเป็นชาร์ตให้ทุกคนทำเลยนะคะก็อธิบายด้วยว่าทำยังไงมีแบบ self love question ให้ทุกคนแบบรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็มี99ประโยคคำย้ำคิดที่อลิสคัดมาแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ powerful นะคะทั้งหมดเนี้ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการ manifest ทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าเรา self care ตัวเองดีความเครียดเราก็น้อยลงพอเราเครียดน้อยลงพลังงานเราก็สูงขึ้นพอพลังงานเราสูงขึ้นการ manifest มันก็ดีขึ้นจริงไหมคะถ้าคุณไม่ได้แบบว่าอยากจะใช้ digital planner ก็ไม่เป็นไรค่ะหากระดาษมา1 อันนะคะแล้วก็เขียนว่าเหมือน morning afternoon แล้วก็ evening นะคะแล้วก็เขียน1ประโยคนะคะเช่น I am grateful for my new house นะคะเขียนในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะแต่รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แล้วนะคะก็เขียน3ประโยคเช้า6ประโยคกลางวันแล้วก็9ประโยคเย็นค่ะแล้วก็วิธีสุดท้ายที่ก่อนอื่นขอโทษทุกคนในไลฟ์ด้วยนะคะคืออลิซาเคยไลฟ์ค่ะใน TikTok นะคะแล้วก็บอกเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์ว่าเนี่ย manifestation technique เนี่ยเราจะจุนะเราจะเก็บเอาไว้รู้กันแค่คนที่ดูในไลฟ์ TikTok ของอลิซเท่านั้นนะเราจะไม่บอกใครนะก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะวันนี้นะในท็อปิกของhow I journal เนี่ยมันเป็นการบอกหมดเปลือกแล้วนะก็จะมาบอกวิธีนี้ให้กับทุกคนฟังด้วยนะคะวิธีการนั้นก็คือให้คุณเขียนไดอารี่ถึงตัวเองในอดีตสมมติอลิสทำพาสปอร์ตหายให้ตัวเองเนี่ยให้อลิสตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองได้พาสปอร์ตคืนมาแล้วและให้อลิสเขียน journal ถึงตัวเองในอดีตที่ยังไม่ได้พาสปอร์ตว่าเช่นถึงอลิสวันนี้เนี่ยเราได้พาสปอร์ตคืนแล้วนะตอนนั้นน่ะที่เธอมัวแต่กังวลว่าเธอจะได้พาสปอร์ตคืนหรือเปล่าวันนี้เราโชคดีมากเลยที่เราเจอมันแล้วนะไม่อยากจะเชื่อเลยนะมันเป็นสิ่งที่แบบ impossible มากๆที่เราได้เจอเนาะอะไรแบบนี้นะคะก็คือมันดีมากมันทำให้เราอยู่ในพลังงานเหมือนกับว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วได้แบบดีมากๆเลยค่ะลองไปใช้กันดูนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นวิธีการ journal ที่อลิซใช้เองนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยบางอันก็ทำทุกวันบางอันก็ไม่ได้ทำทุกวันทำแล้วแต่อารมณ์นะคะคือเดี๋ยวนี้อลิซปล่อยจอยมากเลยคือวันนี้อยากทำก็ทำวันนี้ไม่อยากทำก็ไม่ทำคือทำให้ตัวเองไม่เครียดค่ะไม่ได้กดดันอะไรตัวเองมากนะคะหวังว่าคลิปนี้คุณจะได้ประโยชน์และถ้าคุณได้ประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของคุณหรือว่าคนที่คุณรักนะคะสวัสดีนะคะทุกคน see you on the next video bye bye